การณ์ที่ดีมากค่ะเพราะว่าเด็กๆก็คือได้ธรรมชาติที่แบบสดชื่นได้อากาศที่บริสุทธิ์จริงๆซึ่งแบบเมืองเนี่ยมันหาได้ยากแล้วแต่ถ้าเกิดอากาศมันคือแบบเด็กๆก็จะแบบสุขภาพดีจากการที่ได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์เข้าไปแล้วยิ่งแบบรับฝนตกดีมากเลยอากาศนี้สดชื่นมากๆก็เลยคิดว่าแบบได้คุณค่ามากกับการที่พาลูกมาทริปนี้ ก็ชอบมากแล้วก็ได้มาขี่จักรยานชมเหมือนแบบอยู่ในป่าแบบมันร่มหรือว่ายิ่งแบบว่ายิ่งฝนตกใหม่ๆอะค่ะแล้วก็มีนกหลายๆพันธุ์เนี่ยหนูก็ชอบมากอะ ชอบฟังเสียงมันถ้าเวลาอย่างเช่นอะสำรวจธรรมชาติค่ะแบบว่าหาอันที่น่าสนใจแล้วก็มาดูว่ามันคืออะไรอะให้มันถูกต้องอีกทีเพราะบางทีชอบแต่ว่าไม่รู้ว่ามันคือพันธุ์อะไรหรือยังไง